วัสดีค่ะ MA8 นางสาวพิไลพรจุลมูลชื่อเล่นชื่อพลอยอายุ 17 ปีค่ะน้ำหนัก 45 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรค่ะปัจจุบันพลอยกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ชั้นปีที่ 6 ค่ะความสามารถพิเศษตีขิมค่ะคติประจำใจซื่อสัตย์ต่อความฝันเห็นความสำคัญทุกโอกาสอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนให้เข้ามาช่วยชม MA8 พลอยด้วยนะคะในช่อง YouTube Channel จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันเยอะๆนะคะแล้วมาพบกันวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมเวลา 2 ทุ่มนะคะ